สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมชื่อนายณัฐการ เสมอ ระดับชั้นปวส .1 สาขางานเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวแพรวณิชแสงประสิทธิ์ ระดับชั้นปวส .1 สาขางานช่างไฟฟ้ากำลัง พวกเราสองคนกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเชียงรายค่ะ ครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งเต้ารับคู่มีกาวนะครับ อุปกรณ์กล่องพลาสติกติดรอย2 คูณ 4 นิ้ว เต้ารับคู่มีกาว หน้ากาก3 ช่อง สกรูและพุก สายไฟ IEC 01 สีน้ำตาล สายไฟ IEC 01 สีฟ้า สายไฟ IEC 01 สีเขียว รางเดินสายพลาสติก เครื่องมือ ค้อน ครีมตัดท่อ ไขควง ครีมรวม ครีมปอกสายไฟ ปากกาเคมี ไขควงวัดไฟ ตลับเมตร และสว่านไฟฟ้า ขั้นตอน วัดระยะที่ต้องการติดตั้งเต้ารับพร้อมทั้งทำเครื่องหมาย วัดขนาดของรางเดินสายพร้อมทั้งทำเครื่องหมาย ใช้ครีมตัดท่อตัดรางตามความยาวที่กำหนดไว้ ทำการติดตั้งรางเดินสายพร้อมทั้งนำฝาครอบออก ใช้ครีมรวมหักด้านล่างของกล่องให้เป็นช่อง จากนั้นทำเครื่องหมายในบริเวณที่จะทำการเจาะเพื่อติดตั้ง ใช้สว่านเจาะตามจุดที่ทำเครื่องหมายไว้ ใส่พุกพลาสติกลงในรู และใช้ค้อนตอกให้มิด นำกล่องมาติดตั้ง ขันสกรูให้แน่น ใช้ไขควงวัดไฟตรวจหาสายลายในเต้ารับที่เราจะต่อไฟออกมา ปิดเซอร์กิตเบรกเกอร์ของวงจรเต้ารับ นำสายไฟมาเดินในราง จากนั้นปิดฝารางให้เรียบร้อย ใช้ไขควงวัดไฟตรวจว่ายังมีไฟในระบบอยู่หรือไม่ ใช้ครีมปอกสายไฟปอกปลายสายของสายไฟทั้ง3 เส้น นำสายไฟที่ต้องการพ่วงต่อเข้ากับเต้ารับเก่า โ
โดยกำหนดให้สายกาวคือสีเขียว สายนิวตันคือสีฟ้า และสายลายคือสีน้ำตาล จากนั้นไขสกรูแต่ละที่ให้แน่น ขันสกรูเต้ารับและปิดหน้ากากให้เรียบร้อย นำเต้ารับมาติดกับหน้ากากให้ตรงตามรู จากนั้นตัดสายไฟให้มีขนาดพอดี ใช้ครีมปอกสายปอกปลายสายไฟทั้ง 3 เส้น จากนั้นต่อเข้ากับวงจรเต้ารับ โดยให้สายสีเขียวต่อเข้ากับจุดกาว สายสีน้ำตาลต่อเข้าจุดลาย สายสีฟ้าต่อเข้าจุดนิวตัน ไขสกรูหน้ากากยึดเต้ารับ จากนั้นปิดหน้ากากให้เรียบร้อย นำเซอร์กิตเบรกเกอร์ของวงจรย่อยเต้ารับขึ้น มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ใช้ไขควงวัดไฟ ตรวจสอบว่ามีไฟเข้าเต้ารับหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์และช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับชื่อนายนักการอยู่เสมอระดับชั้นป ครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งปลั๊กสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ถือสว่านข้างหนึ่ง ใช่เหรอ